วันนี้นะคะงานแต่งน้องหมิวค่ะเจ๊ส้มกำลังแต่งหน้าให้อยู่นะคะ ยิ้มหน่อยค่ะดูหน้าเจ้าสาวดูหน้าเจ้าสาวนะคะฝีมือยังสวยตรงโน้นนะคะเพื่อนเจ้าสาวนะคะอันนี้เพื่อนเจ้าสาวนะคะกำลังแต่งตัวอยู่ค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ อันนี้นะคะช่างแต่งหน้านะคะ ยังไม่เปลี่ยนชุดเลยค่ะ เจ๊นี่หน้าเป๊ะมากแต่ดูชุดนอนสารนโมนะคะหลานสาวสวยยิ้มหน่อยลูกทำมือยิ้มหน่อยพี่ส้มพูดหน่อยค่ะวันนี้ก็มาแต่งหน้าน้องหมิวนะคะ เจ้าสาวงานเช้านะคะที่นครศรีธรรมราชนะคะ ก็วันนี้น้องนะคะหน้าน้องจะรีเควสเป็นแบบไทยหวานๆนะคะ แบบส้มพีชๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้เป็นลุคนี้ออกมานะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะค่ะบ๊ายบาย